นับเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงจีนไต้หวันหลังจากฉงเหยานักเขียนชื่อดังเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายเมื่อบ่ายวันที่ 4 ธันวาคม 2567 ที่บ้านพักในเขตด้านสุยเธอเสียชีวิตด้วยวัย 86 ปี โดยรายละเอียดของเหตุการณ์ยังคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมหลังจากได้รับแจ้งเหตุบุตรชายของเธอได้ขอให้เลขานุการเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านพบว่าแม่ของเขาไม่มีสัญญาณชีวิตแล้วประวัติฉงเหยามีชื่อจริงว่าเฉินเจ๋อเกิดในปี 1938 ที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนในช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2ครอบครัวของเธอมีการศึกษาสูงโดยคุณพ่อเฉินจื้อผิงและคุณแม่หยวนสิงชู่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการศึกษาผลงานแรกที่ได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ Outside the Window ซึ่งฉงเหยาอ้างอิงมาจากรักแรกของตัวเองประสบการณ์รักครั้งแรกของเธอในวัย 18 ปีกับครูสอนภาษาจีนในโรงเรียนได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้นวนิยายเล่มแรกของเธอ Outside the Window ซึ่งเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จและเปิดทางให้เธอกลายเป็นนักเขียนชื่อดังนวนิยายของฉงเหยาเริ่มต้นเผยแพร่ครั้งแรกในนิตยสาร Crown Magazine และเมื่อขายในรูปแบบรวมเล่มก็ทำยอดขายถล่มทลายนอกจากนั้นยังได้รับการดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์และภาพยนตร์โดยเธอมักรับบทบาทเป็นโปรดิวเซอร์หรือผู้เขียนบทด้วยตัวเองสำหรับภาพยนตร์ในยุคปี 1970 มักมีนักแสดงชื่อดังอย่างหลินชิงเจียหลินฟงเจียวฉินเสียงหลินและฉินฮั่นซึ่งกลุ่มนักแสดงเหล่านี้ได้รับการขนานนามว่าสองฉินสองหลินเป็นที่ทราบกันว่าฉงเหยาเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานอันโด่งดังเช่นองค์หญิงกำมะลา Returning the Princess 6 ความฝัน Six Dreams และรักในสายฝน Love in the Rain ผลงานนวนิยายและละครของเธอเคยได้รับความนิยมอย่างมากอย่างไรก็ตามชีวิตของฉงเหยาก็เต็มไปด้วยความพลิกผันและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเธอได้ค่อยๆห่างหายจากการปรากฏตัวต่อสาธารณชนข้อความอำลาครั้งสุดท้ายเลขานุการของฉงเหยาเผยว่าข้อความสุดท้ายที่นักเขียนดังได้ทิ้งเอาไว้เธอระบุว่าไม่ต้องการเผชิญกับการถูกทรมานด้วยโรคภัยเมื่ออายุมากขึ้นเธอกล่าวกับแฟนคลับว่านี่คือความปรารถนาของฉันความตายเป็นเส้นทางเดียวของทุกคนและยังเป็นเรื่องสำคัญครั้งสุดท้ายฉันไม่อยากปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรมและไม่อยากค่อยๆเหี่ยวเฉาฉันต้องการตัดสินใจในเรื่องสำคัญนี้ด้วยตัวเองเธอยังขอให้ทุกคนอย่าเศร้ากับการจากไปของเธอแต่ให้ยิ้มให้ฉันพร้อมแสดงความรู้สึกว่าเธอได้หลุดพ้นจากร่างกายที่ทุกข์ทรมานและชีวิตของเธอไม่สูญเปล่านอกจากนี้เธอยังเรียกร้องให้คนหนุ่มสาวอย่ายอมแพ้ต่อชีวิตง่ายๆข้อความเต็มจาก Facebook ฉงเหยาแปลจากภาษาจีนเมื่อหิมะเริ่มโปรยปลายเมื่อหิมะแรกเริ่มตกฉันร้องเพลงเบาๆในใจในที่สุดก็รอวันนี้มาถึงอย่าพลาดฤดูหิมะในชีวิตของคุณเส้นทางชีวิตนี้ยากลำบากและขรุขระเคยผ่านบทเพลงหลากหลายที่ซับซ้อนหลังจากเดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยอุปสรรคเคยรอดผ่านคลื่นลมแรงของสายน้ำเธอยังขอให้ทุกคนอย่าเศร้ากับการจากไปของเธอแต่ให้ยิ้มให้ฉันพร้อมแสดงความรู้สึกว่าเธอได้หลุดพ้นจากร่างกายที่ทุกข์ทรมานและชีวิตของเธอไม่สูญเปล่านอกจากนี้เธอยังเรียกร้องให้คนหนุ่มสาวอย่ายอมแพ้ต่อชีวิตง่ายๆข้อความเต็มจาก Facebook ฉงเหยาแปลจากภาษาจีนเมื่อหิมะเริ่มโปรยปลายเมื่อหิมะแรกเริ่มตกฉันร้องเพลงเบาๆในใจในที่สุดก็รอวันนี้มาถึงอย่าพลาดฤดูหิมะในชีวิตของคุณเส้นทางชีวิตนี้ยากลำบากและขรุขระเคยผ่านบทเพลงหลากหลายที่ซับซ้อนหลังจากเดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยอุปสรรคเคยรอดผ่านคลื่นลมแรงของสายน้ำนี่คือทางเลือกสุดท้ายของฉันเวลามาถึงแล้วและชีวิตจะไม่ดีขึ้นอีกต่อไปอย่าฉุดรั้งคนที่คุณรักและก้าวข้ามความเจ็บป่วยหัวใจฉันตอนนี้เป็นอิสระและเบิกบานโปรดอย่าเศร้าอย่าร้องให้กับการจากไปของฉันยิ้มให้ฉันเถอะความสวยงามของชีวิตอยู่ที่ได้รักได้เกลียดได้หัวเราะได้ร้องให้ฉันได้สัมผัสทุกอย่างแล้วในชีวิตนี้ฉันไม่เคยปล่อยให้ชีวิตนี้สูญเปล่าเลยสุดท้ายนี้ฉันขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างอิสระไร้กังวลฉงเหยาเขียนหน้าอาคารทรงอิงเขตตั้นสุย 2024 12.3 การถกเถียงเรื่องการุญยฆาตการจากไปของฉงเหยาทำให้ประเด็นเรื่องการุญยฆาตกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการชิวไถหยวนกล่าวว่าการุญยฆาตไม่ใช่การเสียชีวิตตามธรรมชาติแต่เป็นการจบชีวิตก่อนเวลาซึ่งยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในประเด็นนี้ชิวไถหยวนกล่าวว่าก่อนที่จะพูดถึงการุญยฆาตเราต้องพิจารณาก่อนว่ามีการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายหรือผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอย่างเหมาะสมหรือไม่เขาอธิบายว่า
ด้วยการดูแลแบบประคับประคองและการดูแลแบบบรรเทาทุกอาการไม่สบายทางกายของผู้ป่วยกว่า 90% สามารถบรรเทาได้และผู้ป่วยส่วนใหญ่สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เขาย้ำว่าการุญยฆาตเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเป็นกรณีไปชิวไถหยวนยังกล่าวเพิ่มเติมว่าไต้หวันมีการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายในระดับสูงสุดในเอเชียและเป็นอันดับ3ของโลกซึ่งควรนำมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายให้ปราศจากความเจ็บปวดพร้อมทั้งช่วยให้จิตใจยอมรับความหมายของชีวิตและการเสียชีวิตตามธรรมชาติที่มีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญเขายอมรับว่าการุญยฆาตไม่ใช่การเสียชีวิตตามธรรมชาติแต่เป็นการยุติชีวิตก่อนเวลาและเป็นเรื่องที่มีข้อถกเถียงสูงในขณะที่การดูแลแบบประคับประคองมุ่งเน้นทั้งการมีชีวิตอยู่และการเสียชีวิตอย่างมีคุณภาพและเขาเรียกร้องให้ชาวจีนใช้ประโยชน์จากการดูแลเหล่านี้อย่างเหมาะสมความคิดเห็นจากชาวเน็ตคนหนึ่งโพสต์ว่าหลังอ่านข่าวการเสียชีวิตของชงเหยาเขารู้สึกสะท้อนใจว่าแม้แต่คนร่ำรวยก็ยังไม่สามารถรับมือกับความทุกข์ทรมานจากวัยชราและความเสื่อมถอยได้พร้อมกล่าวว่าหากมีการุญยฆาตชงเหยาอาจมีทางเลือกอื่นเขายังกล่าวเพิ่มเติมว่ามีผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายจำนวนมากที่ต้องทนทุกข์ทรมานในช่วงสุดท้ายของชีวิตและต้องพึ่งพามอร์ฟีนเพื่อความอยู่รอดสิ่งนี้เป็นการทรมานทั้งผู้ป่วยและครอบครัวและยังเป็นการสูญเสียทรัพยากรด้านสุขภาพความคิดเห็นดังกล่าวจุดกระแสการถกเถียงในหมู่ชาวเน็ตบางคนสนับสนุนการผ่านกฎหมายการุญยฆาตในไต้หวันขณะที่บางคนชี้ว่าการุญยฆาตในต่างประเทศมีเงื่อนไขที่เข้มงวดและไม่ควรทำให้เป็นเรื่องซับซ้อนในประเทศจีนโดยไม่จำเป็นสาวเหมารถ 7,000 บาทหวังเอาทองมรดกมาขายร้านตรวจสอบก่อนเฉลยความจริงมันเป็นทองเหลืองแถมไม่มีมูลค่าผู้ใช้ TikTok บัญชีเนโมเบงเชงติงเดง0หรือคุณโมเจ้าของร้านทองในจังหวัดสระบุรีได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีลูกค้ารายหนึ่งเหมารถมาจากจังหวัดน่านและเดินทางมาที่ร้านทองของตนเพื่อนำทองมรดกของที่บ้านมาขายโดยลูกค้ารายนี้เหมารถราคา 7,000 บาทจากจังหวัดน่านด้วยระยะทาง600 กว่ากิโลเมตรเพื่อนำทองคำก้อนโดยเป็นมรดกที่บ้านนำมาขายที่ร้านคุณนโมแต่ถ้าใครมีทองแนะนำให้เอาไปตรวจสอบที่ร้านใกล้บ้านก่อนเพราะเขาจะมีหินฝนเพื่อตรวจสอบให้เราว่าเป็นทองแท้หรือไม่ซึ่งถ้าฝนหรือหยอดกรดแล้วมีทองแสดงว่าก้อนนี้เป็นทองไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ไหนก็ตามต่อมาคุณนโมได้นำทองไปเอ็กซเรย์แต่ปรากฏว่ากลายเป็นทองเหลืองอีกทั้งคุณพ่อเจ้าของทองคำก็ไม่ทราบว่าเป็นทองเหลืองเพราะว่ามีสีเหมือนทองอย่างมากกระทั่งคุณนโมได้สอบถามลูกค้าว่าอยากให้หลอมเพื่อเช็คด้านในหรือไม่ซึ่งลูกค้าก็ยินดีอยากให้หลอมแต่เมื่อหลอมออกมาแล้วกลับพบว่ามีกลิ่นเหม็นไหม้และกลุ่มควันสีฟ้าสรุปแล้วไม่มีทองคำอยู่ในนี้แม้แต่น้อยคุณนโมยังหยิบทองคำแท่งที่มีตราสัญลักษณ์ภาษาจีนขึ้นมาให้ลูกค้าจับดูโดยเป็นทองเหลืองที่มีความคล้ายทองคำอย่างมากและยังมีลูกค้าหลายรายนำทองส่งมาให้คุณนโมตรวจสอบแต่ปรากฏว่าเป็นทองปลอมเช่นกันจึงอยากแนะนำอีกว่าสามารถส่งทองไปพิสูจน์ที่ร้านทองแถวบ้านก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางสุดท้ายคุณนโมก็ได้ช่วยค่าน้ำมันการเดินทางและหลวงพ่อรวยวันองค์เพื่อเป็นสินน้ำใจเล็กๆแม่ดีใจซื้อเรือนหอให้ลูกชายราคาถูกกว่าราคาตลาดเกือบครึ่งก่อนได้รู้ความจริงเมื่อเพื่อนบ้านมาถามว่าคุณกล้าซื้อบ้านหลังนี้ได้ยังไงเว็บไซต์โซฮารายงานเรื่องราวของประสบการณ์การซื้อบ้านของหญิงชาวจีนรายหนึ่งโดยในปี 2014 คุณแม่จางซวนไห่ตัดสินใจซื้อบ้านให้ลูกชายเพื่อเป็นเรือนหอหลังจากปรึกษากับลูกแล้วทั้งสองตกลงกันว่าจะซื้อบ้านมือสองที่เมืองปักกิ่งประเทศจีนตั้งแต่นั้นมาเธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในโซเชียลมีเดียและติดต่อกับนายหน้าเพื่อซื้อบ้านวันหนึ่งเธอเห็นบ้านหลังหนึ่งที่ประกาศขายในอินเทอร์เน็ตบ้านหลังนี้มีโครงสร้างดีและตกแต่งภายในคุณภาพค่อนข้างดีวันถัดมาคุณจางและลูกสาวไปดูบ้านหลังนี้อยู่ชั้น 6 ใกล้สถานีรถไฟดินตั้งอยู่ในใจกลางเมืองและมีทิวทัศน์กว้างขวางจากในบ้านพื้นที่ภายในบ้านสะอาดและโปร่งสบายซึ่งบ่งบอกว่าได้มีการปรับปรุงใหม่ไม่นานที่น่าสังเกตคือหลังจากเจรจากับเจ้าของบ้านคุณจางส่วนไห่สามารถซื้อบ้านหลังนี้ในราคาเพียง 2.8 ล้านหยวนประมาณ 13 ล้านบาทซึ่งราคาถูกกว่าราคาตลาดเกือบครึ่งหนึ่งที่ 5 ล้านหยวนประมาณ 23 ล้านบาทนายหน้าบอกว่าบ้านเพิ่งได้รับการซ่อมแซมแต่ก่อนหน้านี้เจ้าของบ้านประสบอุบัติเหตุและครอบครัวต้องการเงินจึงขายด่วนคุณจางเห็นเป็นโอกาสทองจึงรีบเซ็นสัญญาในวันที่ 4 เมษายน 2014 การโอนกรรมสิทธิ์บ้านเสร็จสิ้นและคุณจางส่วนไห่ได้รับใบรับรองทรัพย์สินเมื่อต้องซื้อบ้านใหม่
ให้ลูกชายเธอจึงรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความกังวลในใจสัญญาณแปลกๆหลังจากซื้อบ้านได้คุณจางเริ่มดำเนินการปรับปรุงบ้านและสิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อช่างมาถึงเพื่อทำการตกแต่งบ้านพวกเขาพบว่าบนผนังมีคราบสีดำจึงได้ทำการรื้อผนังออกและพบว่าเบื้องหลังผนังมีบริเวณมืดๆซึ่งแสดงถึงร่องรอยของไฟนอกจากนี้คุณจางยังสังเกตเห็นว่าผนังบ้านมีความหนามากถึง 80-120 เซนติเมตรในขณะที่ผนังปกติจะหนาเพียง 20-30 เซนติเมตรเมื่อเธอตีที่ผนังก็พบว่าในผนังเป็นโพรงนอกจากนี้พวกเขายังพบห้องหนึ่งที่มีรูมากมายบนผนังซึ่งเป็นสัญญาณที่แปลกเพราะรูเหล่านี้จะทำให้การกันเสียงของผนังเสียหายช่างตกแต่งบอกกับคุณจางว่าจากร่องรอยบนผนังสามารถบอกได้ว่าบ้านหลังนี้เพิ่งผ่านการปรับปรุงที่ซับซ้อนบ้านเคยประสบปัญหาครั้งใหญ่ในอดีตและเจ้าของบ้านอาจได้ทำการปรับปรุงบ้านอย่างหนักเพื่อปกปิดปัญหาดังกล่าวช่างตกแต่งคาดว่ารอยสีดำบนผนังน่าจะเป็นร่องรอยของเหตุการณ์ไฟไหม้เพื่อนบ้านเปิดเผยความจริงยังไม่หมดเพียงเท่านั้นคุณจางยังสังเกตเห็นท่าทีแปลกๆจากเพื่อนบ้านหลายคนมักยืนมุงดูเมื่อเห็นเธอซื้อบ้านหลังจากที่คุณจางเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดในบ้านแล้วเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่รู้ว่าคงไม่สามารถปิดบังได้อีกจึงเข้ามาถามเธอเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานบ้านหลังจากรู้ว่าคุณจางซื้อบ้านเพื่อเป็นของขวัญแต่งงานเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็พูดว่าคุณกล้าซื้อบ้านหลังนี้ได้ยังไงเขายังบอกอีกว่าบ้านหลังนี้เคยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่จนไม่สามารถอยู่อาศัยได้และมีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตที่นี่ก่อนที่คุณจะซื้อบ้านเราคิดว่าคุณคงรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้แล้วตอนนั้นคุณบอกว่าจะซื้อบ้านเป็นของขวัญแต่งงานเราจึงไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อนบ้านอีกคนกล่าวบทสรุปของบ้านหลังนี้เมื่อคุณจางได้ฟังจากเพื่อนบ้านก็รู้สึกตกใจเธอรีบไปหาผู้ขายเพื่อตรวจสอบเรื่องราวของบ้านพอทราบว่าเจ้าของบ้านเคยมีสามีเก่าและทั้งสองหย่าร้างกันเจ้าของบ้านได้แต่งงานกับสามีคนปัจจุบันและย้ายมาพร้อมกับลูกชายจากสามีเก่ามาอยู่บ้านหลังนี้บ้านที่คุณจางอาศัยอยู่เป็นของสามีเก่าของเจ้าของบ้านซึ่งเขาดื่มสุราแล้วเผลอหลับจนทำให้การจุดบุหรี่ทำให้เกิดไฟไหม้บ้านหลังจากสามีเก่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านจึงตกเป็นของเจ้าของบ้านและลูกชายเจ้าของบ้านบอกว่าเธอกับลูกชายไม่อยากข้องเกี่ยวกับทรัพย์สินของสามีเก่าจึงตัดสินใจขายบ้านหลังนี้เมื่อคุณจางขอคืนบ้านและขอเงินคืนเจ้าของบ้านปฏิเสธโดยอ้างว่าเหตุการณ์ไฟไม่เป็นแค่อุบัติเหตุบ้านไม่มีปัญหาอะไรเจ้าของบ้านยังบอกอีกว่าเหตุการณ์ไฟไม่เคยเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ดังนั้นคุณจางไม่อาจไม่รู้เรื่องนี้ได้เจ้าของบ้านและคุณจางยังถกเถียงกันมาเป็นเวลานานสุดท้ายคุณจางตัดสินใจฟ้องร้องพวกเขาที่ศาลตัดสินว่าเจ้าของบ้านได้ละเมิดหลักการความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือในการทำธุรกรรมซื้อขายเพราะไม่ได้แจ้งล่วงหน้ากับคุณจางเกี่ยวกับการตายที่ไม่ปกติในบ้านและมีการหลอกลวงดังนั้นครอบครัวของคุณจางจึงได้รับเงินชดเชยรวมทั้งหมดซึ่งรวมถึงเงินที่จ่ายซื้อบ้าน 2.8 ล้านหยวนประมาณ13ล้านบาทค่าปรับปรุงบ้านที่คุณจางได้ใช้จ่ายไป 10,000 หยวนประมาณ 46,000 บาทและภาษีในการทำธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์เรื่องราวของคุณจางเตือนให้ทุกคนระมัดระวังในการทำธุรกรรมซื้อขายอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะเมื่อเห็นราคาบ้านที่ถูกเกินไปควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างสภาพภายในและพื้นที่ของบ้านให้ละเอียดรวมถึงหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตนอกจากนี้อย่าลืมถามเพื่อนบ้านเกี่ยวกันบ้านบานานเพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณภาพของพื้นที่อยู่อาศัยและเจ้าของบ้านก่อนหน้าฆ่าโหดหมอเจ้าของคลินิกดังเสียชีวิต3 วันเพิ่งพบศพล่าแฟนหนุ่มต่างชาติผู้ต้องสงสัยบินหนีไปฮ่องกงแล้ว6 ธันวาคม 67เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้งมีเหตุผบ.สภ.เจ้าของคลินิกเวชกรรมชื่อดังของเชียงใหม่เสียชีวิตในคลินิกแม่เหี่ยอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจเอกปรัชญาทิศลาผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่ตำรวจชุดสืบสวนแพทย์เวรโรงพยาบาลมหาราชนครใหม่และเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยรวมใจที่เกิดเหตุเป็นคลินิกเสริมความงามเจ้าหน้าที่พบศพสาวข้ามเพศเจ้าของคลินิกดังกล่าวนอนเสียชีวิตที่ชั้น3ของคลินิกดังกล่าวลักษณะถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 วันทราบชื่อต่อมาว่าคุณหมอแซมมี่จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ต้องสงสัยเป็นแฟนของผู้ตายเป็นชาวต่างประเทศสัญชาติโมร็อกโกจากการสอบถามพี่สาวของผู้ตายเป็นผู้พบศพทราบว่าผู้ตายพักอาศัยอยู่ในอาคารที่เกิดเหตุกับแฟนหนุ่มเมื่อวันที่4 ธันวาคม 67เวลาประมาณ 20 นาฬิกาต่อมาเมื่อวันที่5 ธันวาคม 67เวลาประมาณ 2 นาฬิกาแฟนของผู้ตายได้เดินทางออกจากอาคารที่เกิดเหตุไปโดยใช้รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นแคมรี่สีดำทะเบียน 4252 กรุงเทพมหานครของผู้ตายขับออกไปจากที่เกิดเหตุและได้นำโทรศัพท์ iPhone 2 เครื่องของผู้ตายติดตัวไปด้วยผู้ต้องสงสัยได้นำรถของผู้ตายไปจอดทิ้งไว้ที่บริเวณถนนคูเมืองด้านในจากนั้นได้เดินไปยังถนนลอยเคราะห์และเรียกรถตุ๊กๆให้ไปส่งยังสนามบินเชียงใหม่และขึ้นเครื่องบินไปยังประเทศฮ่องกงด้วยสายการบินแอร์เอเชีย FT515 เวลา 6 นาฬิกาของวันที่
5 ธันวาคม 67 จึงเชื่อว่าผู้ต้องหาได้ลงมือก่อเหตุแล้วหลบหนีไปดังกล่าวเน็ตไอดอลสาววัย 25 เสียชีวิตแล้วหลังต่อสู้มะเร็งหายากที่ตรวจพบเมื่อกลางปี 2023 โพสต์สุดท้ายทำทุกคนสะเตือนใจบัญชีดูยินอย่างเป็นทางการของปู้นานาหรือชื่อจริงหลู่หวนนาเน็ตไอดอลชาวจีนที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งได้ประกาศข่าวเศร้าเมื่อวันที่ 6 ว่าเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในช่วงเช้ามืดของวันเดียวกันที่โรงพยาบาลด้วยวัยเพียง 25 ปีปูนานาชีวิตของเธอเต็มไปด้วยอุปสรรคตั้งแต่วัยเด็กพ่อแม่ของเธอหย่าร้างกันเมื่อเธอเรียนมัธยมต้นทำให้เธอต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองไปพร้อมกับเรียนหนังสือโดยบางครั้งถึงขั้นตั้งแผงขายของข้างถนนในที่สุดเธอก็สามารถสานฝันของตัวเองให้เป็นจริงด้วยการสอบผ่านและได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไรก็ตามในเดือนพฤษภาคม 2023 เธอถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งกล้ามเนื้ออันวิโอลาในโพรงจมูก Alveolar of the sinuses และเมื่อพบโรคก็อยู่ในระยะลุกลามแล้วแม้จะเผชิญกับโรคร้ายปู้นานายังคงมองโลกในแง่ดีและต่อสู้กับโรคด้วยความเข้มแข็งเธอแบ่งปันเส้นทางการรักษาโรคมะเร็งของเธอผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆอย่างไรก็ตามอาการของเธอทรุดลงอย่างรวดเร็วเธอเกือบตาบอดและเส้นผมทั้งห่มร่วงไปในวันที่ 18 พฤศจิกายนเธอเขียนโพสต์สุดท้ายในโซเชียลมีเดียว่าแม้จะเป็นฤดูหนาวแต่ฤดูหนาวในยูนนานก็อุ่นมากทั้งแสงแดดความรักของแม่การอยู่เคียงข้างของพี่สาวและพวกคุณทำให้ฉันรู้สึกพอใจมากโพสต์ดังกล่าวทำให้แฟนๆรู้สึกเศร้าและสะเทือนใจตามรายงานของสื่อจีนเรโดเมโอซาโคเมอร์เป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนชนิดที่มีความรุนแรงสูงและแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วโรคนี้มักพบในเด็กโดยมีผู้ป่วยผู้ใหญ่น้อยกว่าและพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอัตราการเกิดอยู่ที่ประมาณ1 ใน 100,000 คนโดยในประเทศจีนมีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ 40,000 รายต่อปี